นี้มาเห็นดาราวันนี้มาเห็นดาราช่างสูบไฟซาสายยนต์มากหลายแต่เจรุ่นแม่รุ่นยายแต่เจรุ่นแม่รุ่นยายก็งามมากหลายเหมือนดังทีนี้ตกหลุมรักคนสูงวัยเงินเดือนคนแก่ได้ไหมเงินเดือนคนแก่ได้ไหมรับเดือนเท่าไรแล้วล่ะคุณจ๋าเรียกแม่เรียกลุงเรียกตาเรียกแม่เรียกลุงเรียกตาก็เป็นบุตรตาของผมเลยเห็นกันวันนี้หนุ่มขึ้นเป็นกองเห็นกันวันนี้หนุ่มขึ้นกว่าเดิมกินยาอะไรสร้างเสริมกินยาอะไรสร้างเสริมช่างสวยกว่าเดิมหน้าตาปึงปังหากได้เจอกันแต่ยังหากได้เจอกันแต่ยัง30จังคงพังกันนี่คุณไม่ถึงเมตเจอกันตอนลงหากเปรียบใส่ดวงตะวันหากเปรียบใส่ดวงตะวันก็บ่ายเหมือนกันจวนค่ำแล้วนะบ่าย3บ่าย4ก็มาจนค่ำแล้วนะอยู่คนละถิ่นก็มาเห็นกันมาเห็นกันแลเสียใจมาบ่ตอนแก่แห่งเฒ่าแห่งงามสาโนเท่แถวเท่เจ้าสิไปเฒ่าอยู่วังใดเสียใจมาเห็นคนโกเสียใจมาเห็นคนโกย่ำลูกเป็นโหลหลานติดตัวยัวบ่แม่นหัวใจใสยนคิดมัวคิดมัวใจสู้เป็นชั่วซ้ำมาเห็นคนงามคนโกมาเห็นคนงามคนโกน้ำโตของเจ้าเป็นเมน้ำโตของเจ้าเป็นเมคนงามบาดแกกะสานอจังเจ้าตอนเท่าเป็นแห่งงามอายอยากตามเมื่อบ้านเห็นลูกเห็นหลานของเจ้าอีกต่ออยากไปเห็นพ่อกะสานอบ้านเจ้าสวยลาวเท่าเป็นสำใดเทนานี่นาคนงามนี่นาคนงามนี่นาไอเห็นไผมาบอกคือเจ้าคำพูดไม่จริงหรอกนะคำพูดไม่จริงหรอกนะหลอกคนสลาให้ใจสุขสันต์พูดออกยอกันแยกกันพูดออกยอกันแลกกันแล้วพอเราขยันแต่งตัวแต่งหน้าวันนี้เป็นบ้าเลยคำพูดหมอลำไตยนคำพูดหมอลำไตยนกำลังหลอกคนแก่ให้ขยันให้หน้าแดงฟันให้หน้าแดงฟันผมเป็นมันเขาคนที่ไม่ตกหลุมเธอดอกสายโยนเงินเบี้ยยังสืบของตนเงินเบี้ยยังสืบของตนหลานมี2 คนเราแบ่งกันแล้วนะใส่ไม่ถึงสัปดาห์แล้วมันก็มาขอยายมันรู้ไหมหลานใจไม่พอเธอว่าหน้าตาฉันดีเธอว่าหน้าตาฉันดีขอบคุณกิลีนั่นก็เป็นจริงอายุก็มากกว่าอีอายุก็มากกว่าจริงฉันก็เป็นหญิงคนไม่ดียิ่งมีเสน่ห์ของคนในซอยถึงเฮาเป็นสาวเรือหน่อยถึงเฮาเป็นสาวเรือหน่อยผู้เบาน้ำห้อยน้อเจ้ามาขอเบอร์โทรสารน้อสู้มือคนน้อยตัวเจ้าของเขาว่าเฮาคนดีใจดีน้อเจ้านำเด้ใจดีน้อเจ้านำเด้เอาไปเป็นสารน้อแม่บ้านใครท่าเป็นคนจองคนในรองมาเว้าเอาน้อคันเจ้าเป็นหมู่บ่หาเป็นสารน้อครูสอนเป็นเพื่อนหมู่สหายเห็นเลื่อนกายเลื่อนลาง
เห็นนางเกินเกยใหญ่เห็นนางเกินเกยใหญ่นี่เด้อไผสารนออยากเบาเป็นเพื่อนโมสาหายสันนาพี่นาคนงามนี่นากันน่าจะคนงามนี่นานางเห็นไผมาบอกคือเจ้าพอเหลียวไปหน้าเวทีพอเหลียวไปหน้าเวทีตั้งใจอีหลีเจ้างามของไผเห็นแล้วต้องตาตกใจเห็นแล้วต้องตาตั้งใจแล้วเธอมีใครมาเฝ้าไม่หรอกสวยงามแน่นอนเหมือนดังดาราสวยงามแน่นอนเหมือนดังดาราเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบุญเป็นวาสนาบุญหูบุญตาของพี่เหลือหลายในใจบุญว่าเสียดายในใจบุญว่าเสียดายเสียดายเสียดายอยู่ไกลมันตั้งหลายร้อยกิโลจะมาพี่ได้มาเห็นขวัญตาพี่ได้มาเห็นขวัญตาอยากรวมชายคาของเจ้าอีหลีวันนี้แค่บุญตามีวันนี้แค่บุญตามีได้พบคนดีสวยงามสง่าวาสนาแค่ตาได้มองแค่วาสนาแค่ตาพี่เจ้ามีคนร่วมขเนยเจ้ามีคนร่วมขเนยหรืออยู่เฉยๆเป็นสาวสวยๆถ้าหากพี่ร่ำพี่รวยถ้าหากพี่ร่ำพี่รวยก็ซื้อก็สวยเครื่องบินเธองามอีหลีตำตาตำใจคุณใดผู้ใดนอนหลับคุณใดผู้ใดนอนหลับสิเป็นคนมากินน้ำวมแบงมีวาสนาสิได้มาแต่งนอแต่งนอเห็นทองแขนหลังบ่ดังละบ่ดังคืออายโอ้เงินบ่หลายบ่หลายนอเจ้าคือพี่เห็นคนคูณดีกะซะนอทอนนี้ด้อยยิ่งสงหาเจ้าผู้ตาปันสำใสย่นบ่ลำไหมไว้สัตว์ไม่สัตว์นี่น้อเป็นไปบ่ได้บ่ได้โอ้บ่ได้บ่ได้หวังไว้ศาสตร์สิมาสิกินท่านดีอย่างนอล่ะกินท่านดีอย่างนอล่ะพระราชาตาจังสีหอดเพิ่นใส่เตยานเธอนอเตยืนโอ้เตยืนมือดึงเบิ่นบ่ถึงสั่นแล้วน้องนานนงามกินนาคนงามดีพี่เห็นไผมากกับบ่เห็นเจ้าใส่จากเป่าจักทำได้บ่หรือว่ายืนล่อผู้เป็นแค่นอกอดหันมามองพี่สายด้วยบอกสาวเวทีบอกสาวหน้าเวทีคำพูดไม่มีความจริงดอกนาถามดูคนคู่ลำมาถามดูคนคู่ลำมานักเกรงมายาหรือพวงคนจริงใครเสื้อก็เจ้งมาเร็วทุกลายขอบอกความหวานผู้ตายขอบอกความหวานผู้ตายอย่างนี้ทุกรายเสื้อใหม่ไม่มีออกจากหัวใจไม่มีออกจากหัวใจคำพูดออกไปทุกคำเสือนี่แหละคือเสือผู้หญิงดูเอาขอบอกละผู้หญิงของเราขอบอกละผู้หญิงของเราจงอย่าเสือกเขาพวกพูดหวานพูดออกน้ำอ้อยน้ำตาลพูดออกน้ำอ้อยน้ำตาลนี่แหละตัวมารสังคมคำพูดกิลีไม่ดีสักคำผู้หญิงละมาฟัง
ำมาท้องเดินพูดนาไอ้หนุ่มผมยาวดาราไอ้หนุ่มผมยาวดาราเขานี่ตามหาของคุณด้านหลังไปหลอกเอาตังค์หลับหญิงเมืองการสาวตาหวานละแก้มหานสาวตาหวานละแก้มหานเศร้าเด้อแม่บอกไม่เสือผู้ใส่ใจเสือโน่ละมันหน้าเนื้อเจ้าอย่าเสือมันเห็นกันแล้วมาโดนเลยเห็นกันแล้วมาโดนนั่นแล้วเป็นแถวนั้นล่มเป็นลาวชุ่มสาวโน่ละมันหน้าหันหน้าหันหน้าหันตมหน้ามันชวนหลายไอ้บ่ฟังความแม่สิตายแย่ตายย้อนความรอผู้หญิงตำต่อมาเร็วมากล้นคนนี้น่ะเป็นผู้เดียวโอ้ยนั่นละนานวลนวลนาอันน่ะกันวลนวลนาพิจารณาเอาเด้อพิจารณาเนาะเอาเด้อพิจารณาเอาเด้อสาวๆเสือเด้อใส่รูปหล่อนี่ปากหวานหลอกมันล่วงจริงเด้อฝันเห็นเจ้ามานานพี่ฝันเห็นเจ้ามานานก่อนเห็นตาหวานเจอเธอในฝันฝันว่าได้นอนนำกันฝันว่าได้นอนนำกันกินหลายวันเธอฉันพี่ฝันได้อยู่กับหนูคนดีพี่ฝันได้อยู่กับหนูคนดีฝันว่าได้เป็นสามีได้เห็นของดีทุกอย่างแล้วหนาได้อยู่รวมหอชายคาอยู่กินกันมาเป็นปีมาก่อนวันนี้แน่นอนมันเป็นความจริงฝันว่าได้ลูกผู้หญิงฝันว่าได้ลูกผู้หญิงชื่อว่าน้องคิงกับแม่ตาหวานจนลูกเข้าอนุบาลกับแม่ตาหวานคนงามมาก่อนได้ไปหลับนอนกับเธอเป็นปีอยากให้ฝันเป็นนิลีอยากให้ฝันเป็นนิลีจะได้คนดีเหมือนดังความฝันโชคร้ายหรือดีช่างมันโชคร้ายหรือดีช่างมันถ้าเป็นเหมือนฝันสตางค์มาได้ออกแรงหาเงินหาทองใส่ฝันเห็นน้องใส่ฝันเห็นน้องนั่งเบิดสู่แนวแล้วละน้องอุ่นใช่เห็นคุณจนเบิดสุธีในหม่องแห่งทางกายน้ำลายไอฝันเห็นซีนของนั่งของเจ้าสุตอนเป็นตาอ่อนซ่อนสารโนเท่ในเรื่องฝันแนวสองอันในเสือท่านคือความฝันน่ะมันใหญ่บ่คอยพ่อปานกล่องซีนพูด500หรือ4พูดละพันบัดมันดื้อแนวทางไตแผนที่เมืองไทยนอกกะบ่ทอทวีปยุโรปเอเชียบอกไกลแนวนั้นจะเป็นแง่ลายเอามือไปใบไปงุ่มสองมืองุ่มนอกกะบ่ทัวพี่ได้เห็นกะสะนอมองนั้นพี่ได้เห็นกะสะนอมองนี้ซาแล้วตั้งแต่ฝันแค่นาน้องหนาคนงามแค่นาคนงามนี่นาคือความฝันมาที่จำได้ทั้งตื่นแล้วทั้งฝันหน่อยใส่ยนต์เนาะฮะอยู่ฝันกินนี่นี่แหละเนาะเป็นว่าฝันอยู่ฝันกินกะยังว่าหากินน้ำฝัน
ความฝันละไม่มีความหมายความฝันละไม่มีความหมายควรฝันจิบหายไม่เคยเชื่อถือความฝันละของคนเขาลือความฝันละของคนเขาลือไม่น่าเชื่อถือความฝันคนนอนจะได้เจียงหมอนกับใครก็ตามความฝันละของคุณไม่งามความฝันละของคุณไม่งามนั่นต้นนิ้วน้ำกำลังทำหาฝันได้มีภรรยาฝันได้มีภรรยากับเมียเขาหนาความฝันยิ่งสวยไม่เคยถึกหวยกับเขาสักทีความฝันของคุณไม่ดีความฝันของคุณไม่ดีคุณฝันเห็นหมีลูกเขาเมียเขาเป็นบาปในใจเราเป็นบาปในใจเราไม่เอาความฝันมาความฝันนี่นะฝันหาความตายขอโทษกับคุณหลายๆขอโทษกับคุณหลายๆฝันมาได้ไว้แทนที่ผู้ใดไปเสียก็ไวๆไปเสียก็ไวๆถ้าคืนไวๆระวังจะตายความฝันสิบหายระวังใส่ยนต์ฝันเห็นแนวนั้นใส่ยนต์ฝันเห็นแนวนั้นคือเงินใบพันสีออกเป็นหมูสีเสียค่าหมูสละนอค่าเหล่าขันเจ้านาแม่นโบดีแต่ละสาวนั่งขอแก่ท้องแต่ละสาวนั่งขอแก่ท้องฝันน้อยเจ้านานายนอนหลายฝันหลายสละนอแท้ขอแก่ให้พี่ยนต์ฝันเห็นคนตาสิงป้าเปื่อยนั่งให้นอนแจละวังเอาเด้อสิแพ้ผู้เธอเต้าตายฝันในบ่ายของเล่นเอาเอ็นน้อเจ้ายัดใจเอาเอ็นน้อเจ้ายัดใจนั่นล่ะคือสละนอบอนไก่ไอ้เธออยู่บ่นานสันนาพี่นาคนงามมีนานาคนงามมีนาเด็กเวลาสิตายแล้วอายคว่ำฝันให้ยับเข้าสู่มือบ่เหลือหอดมือระวังไว้ใส่ยนต์กำลังมาความฝันใส่ยนต์กำลังมาความฝันอีก2-3 วันรักษาไม่หายความฝันนั้นจะพาคุณตายความฝันจะพาคุณตายฝันอันตรายรู้ไหมใส่ยนต์ฝันไม่ละมีผลดีเลยกับคุณฝันนอนกับเมียของเขาฝันนอนกับเมียของเขาคนฝันถูกเผาเห็นแล้วมากลายเฉพาะความฝันผู้ชายเฉพาะความฝันผู้ชายกำลังจะตายด้วยลูกนั่นแหละคือผลความฝันพาไปความฝันถูกหวยรวยเบอร์ความฝันถูกหวยรวยเบอร์แต่ฝันของเธอมันต้นอิ่วน้ำเมื่อเห็นเราหญิงงามเมื่อเห็นเราหญิงงามก็ฝันเดือนลางเข้าไปข้างในฝันใส่ไม่ได้ความฝันเสียเงินความฝันเจ้าไปเห็นสิความฝันเจ้าไปเห็นสิฝันบ่เป็นจริงนอนั่นตัวลายความฝันคือใส่นอใส่บ่ได้โอ้ยบ่ได้ระวังไว้นั่นแน่ยิ่งคำฝันจริงสารนอคือเบาข้อคนฝันนั้นสิขาดทองฝันไปเห็นแต่มองไตทองก็ไตทองคือมองบอนที่ตายทั้งหลายเขาฝันเอาบ้านทั้งหลายเขาฝันเอาบ้านเอาเงินเอาซ่านเอาหน้าเอาให้แต่คนฝันนั้นใส่บ่ได้หาเรื่องใส่เจ้าของฝันจ้องห้องแนวนี้เศร้านอนมันสาเด้อเศร้านอนมันเด้อสาพีเพราะฝันบ่มีมงคลแท้มันแท้มันจะอยู่ฝันแท้นะพี่นานวลนุ่งมันลันตากันวันนี่นะความฝันสิพาไปตายแล้ว
แล้วล่ำกลอนประยุกต์ม้วนมันแบบสดซิ่งชายลดขิงหญิงลดขาดวลกันแบบโตต่อโตกลอนต่อกลอนหลังจากเคยฝากผลงานกลอนล่ำมวลในล่ำกลอนประยุกต์ชุดที่4มาแล้วกลับมาพอกันอีกครั้งเพิ่มพลังควบมวลคูณ2กับเจ้าของฉายาไอ้หนุ่มผมยาวเจ้าเสน่ห์ขวัญใจใหม่ๆสายย่นคิดถ้ำและแพงสีมูแก้วคู่ปรับเก่าเป็นเจ้าของกลอนล่ำมวลในแล้ววันนี้ตามแผงเทปทั่วไปหรือโทรมาที่029965848 087 7111597 และ 088-003-0760ทิปเปอร์เดย์มีเดียกรุ๊ปเต็มใจเสนอล่ำกลอนประยุกต์เล่านิทานเปิดตำนานฮัก2พบแรกเป็นการฟันฝ่าอุปสรรคตามหาชายผู้เป็นที่รักด้วยใจที่แสนรันทนในพระรถเมรีต่อด้วยพบที่2พระสุทนมโนราจากมนุษย์ธรรมดาออกตามหาหญิงสาวผู้เป็นที่รักโดยบอกเก่งต่ออุปสรรคทั้งหลายจึงกลายมาเป็นตำนานฮัก2พบเปิดตำนานก่อนล่ำโดยศิลปินขวัญใจแฟนๆทอง8,000 ภูผาและไอ้นุ่มผมยาวเจ้าเสน่ห์ขวัญใจใหม่ๆสายย่นกินถ้ำเป็นเจ้าของตำนานฮักได้แล้วมื้อนี้ตามแผงเทปทั่วไปหรือโทรมาที่02996584087-7111597 และ 088-003-0760 พิเศษสุดซื้อ1ได้2ซีดีและวิซีดีได้1กล่องทริปเป็นเอมีเดียกรุ๊ปเต็มใจเสนอล่ำกลอนประยุกต์แนวใหม่เอาใจวัยรุ่นพบพ่อกับหลากหลายลีลาขอล่ำนำผ้าขั้วมวลซืนมาสู่พี่สู่น้องในแบบฉบับบ่าวเกี่ยวสาววาดลวดลายโดยศิลปินขวัญใจแฟนๆทอง8,000 ภูผาพร้อมด้วยไอ้นุ่มผมยาวเจ้าเสน่ห์ขวัญใจใหม่ๆสายย่นทิศถ้ำเกี่ยวสาวแล้วมื้อนี้ตามแผงเทปทั่วไปหรือโทรมาที่02996584087-7111597 และ 088-003-0760 พิเศษสุดซื้อ1ได้2ซีดีและวิซีดีได้1กล่องปันนี้มาเห็นดาราปันนี้มาเห็นดาราช่างสูบไร้ซาสายยนต์มากหลายจากเจรุ่นแม่รุ่นยายจากเจรุ่นแม่รุ่นยายก็งามมากหลายเหมือนดังทีนี้ตกหลุมรักคนสูงวัยเงินเดือนคนแก่ได้ไหมเงินเดือนคนแก่ได้ไหมรับเดือนเท่าไรแล้วล่ะคุณจ๋าเรียกแม่เรียกลุงเรียกตาเรียกแม่เรียกลุงเรียกตาก็เป็นบุญตาของผมเห็นกันวันนี้หนุ่มขึ้นเป็นกองเห็นกันวันนี้หนุ่มขึ้นกว่าเดิมกินยาอะไรสร้างเสริมกินยาอะไรสร้างเสริมช่างสวยกว่าเดิมหน้าตาปึงปังหากได้เจอกันแต่ยังหากได้เจอกันแต่ยัง30จังคงพังกันเมคุณไม่ถึงเมตเจอกันตอนลงหากเปรียบใส่ดวงตะวันหากเปรียบใส่ดวงตะวันก็บ่ายเหมือนกันจวนค่ำแล้วนะบ่าย3บ่าย4ก็มาจนค่ำแล้วนะอยู่คนละถิ่นก็มาเห็นกันมาเห็นกันแลเสียใจมากพอตอนแกแห่งเขาแห่งงามสาโนเท่แถวเท่เจ้าสิไปเท่าอยู่วังใดเสียใจมาเห็นคนโกเสียใจมาเห็นคนโกย่ำลูกเป็นโหลหลานติดตัวยัวบ่แม่นหัวใจใส่ยนคิดมัวคิดมัวใจสู้เป็นชั่วซ้ำมาเห็นคนงามคนโกมาเห็นคนงามคนโกน้ำโตของเจ้าเป็นเมน้ำโตของเจ้าเป็นเมคนงามบัดแกกะสานอจังเจ้าตอนเท่าเป็นแห่งงามอายอยากตามเมื่อบ้านเห็นลูกเห็นหลานของเจ้าอีกต่ออยากไปเห็นพ่อกะสานอบ้านเจ้าหวยลาวเท่าเป็นสำใดเทนานี่นาคนงามนี่นาคนงามนี่นาอายเห็นไผมาบอกเจ้า
ของตนเงินเบี้ยยังชีพของตนหลานมีสองคนละแบ่งกันแล้วนะใส่ไม่ถึงสัปดาห์แล้วมันก็มาขอยายมันรู้ไหมหลานใส่ไม่พอเธอว่าหน้าตาฉันดีเธอว่าหน้าตาฉันดีขอบคุณกิลีนั่นก็เป็นจริงอายุก็มากกว่าอีอายุก็มากกว่าจริงฉันก็เป็นหญิงคนในกิลียิ่งมีเสน่ห์ของคนในซอยถึงเฮาเป็นสาวเรือหน่อยถึงเฮาเป็นสาวเรือหน่อยผู้เบาน้ำห้อยน้อเจ้ามาหูมาขอเบอร์โทรสาระน้อสู้มือคนน้อยกลัวเจ้าของเขาว่าเฮาคนนี้ใจดีน้อเจ้านำเด้ใจดีน้อเจ้านำเด้เอาไปเป็นสาระน้อแม่บ้านใครท่านั่นเป็นคนจองคนในท้องมาเว้าเอาน้อคันเจ้าเป็นหมู่บ่หาเป็นสาระน้อครูสอนเป็นเพื่อนหมู่สหายเห็นเลื่อนกายเลื่อนลางเห็นนางเกินเกยใหญ่เห็นนางเกินเกยใหญ่นี่เดิมไอ้สาระน้ออยากเบาเป็นเพื่อนหมู่สหายสันนาพี่นาคนงามนี่นาท่านน่าจะคนงามนี่นานางเห็นไผมาบอกคือเจ้าพอเหลียวไปหน้าเวทีตั้งใจอีหลีเจ้างามกว่าไผเห็นแล้วต้องตาตกใจเห็นแล้วต้องตาตั้งใจแล้วเธอมีใครมาเฝ้าไม่หรอกสวยงามแน่นอนเหมือนดังดาราสวยงามแน่นอนเหมือนดังดาราเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบุญเป็นวาสนาบุญหูบุญตาของพี่เหลือหลายในใจบุญว่าเสียดายใจบุญว่าเสียดายอยู่ไกลมันตั้งหลายร้อยกิโลจะมาพี่ได้มาเห็นขวัญตาอยากรวมชายคาของเจ้าอีหลีวันนี้แค่บุญตามีได้พบคนดีสวยงามสง่าวาสนาแค่ตาได้มองแค่วาสนาแค่ตาพี่เจ้ามีคนร่วมขเนยหรืออยู่เฉยๆเป็นสาวสวยๆถ้าหากพี่ร่ำพี่รวยความแม่ที่ตายแย่ตายย้อนความรอผู้หญิงต่ำต่อมาเร็วมากรุ่นคนนี้นั่นผู้เดียวโอ้ยนั่นละนานวลนวลนาอันน่ะกันวลนวลนาพิจารณาเอาเด้อพิจารณาเนาะเอาเด้อพิจารณาเอาเด้อสาวๆเสียเด้อใส่รูปหล่อนปากหวานหลอกมันล่วงจริงเด้อฝันเห็นเจ้ามานานก่อนเห็นตาหวานเจอเธอในฝันว่าได้นอนนำกันกินหลายวันเธอฉันมีกูที่ฝันได้อยู่กับหนูคนดีฝันว่าได้เป็นสามีได้เห็นของดีทุกอย่างแล้วนาได้อยู่รวมหอชายคาอยู่กินกันมาเป็นปีมาก่อน
ฝันนี้แน่นอนมันเป็นความจริงฝันว่าได้ลูกผู้หญิงฝันว่าได้ลูกผู้หญิงชื่อว่าน้องคิงกับแม่ตาหวานจนลูกเข้าอนุบาลจนลูกเข้าอนุบาลกับแม่ตาหวานคนงามมาก่อนได้ไปหลับนอนกับเธอเป็นปีอยากให้ฝันเป็นนิลีอยากให้ฝันเป็นนิลีจะได้คนดีเหมือนดังความฝันโชคร้ายหรือดีช่างมันโชคร้ายหรือดีช่างมันถ้าเป็นเหมือนฝันสตางค์มาได้ออกแรงหาเงินหาทองใส่ฝันเห็นน้องใส่ฝันเห็นน้องนั่งเบิดสู่แนวแล้วละน้องอุ่นใช่เห็นคุณจนเบิดสู่ทีในหมองแห่งทางกายน้ำลายไอฝันเห็นซีนน้ำลายไอฝันเห็นซีนของนั่งของเจ้าสู่ตอนเป็นตาอ่อนซ่อนสลาโนเท่ในเรื่องฝันแนวสองอันในเสือท่านคือความฝันน่ะมันใหญ่บ่คอยพ่อการกองซีนพูด500หรือสี่พูดละพันบัดมันดื้อแนวทางไตแผนที่เมืองไทยนอกกะบ่ทอทวีปยุโรปเอเชียบอกไกลแนวนั้นจะเป็นแง่ลายเอามือไปใบไปงุ่มเอามือไปใบไปงุ่มสองมืองุ่มนอกกะบ่ทัวพี่ได้เห็นกะสะนอมองนั้นพี่ได้เห็นกะสะนอมองนี้ซาแล้วตั้งแต่ฝันแค่นาน้องนาคนงามแค่นาคนงามนี่นาคือความฝันมาที่จำได้ถ้าหากพี่ร่ำพี่รวยจะซื้อก็สวยเครื่องบินเธองามอีหลีตำตาตำใจผู้ใดนอนหลับผู้ใดนอนหลับสิเป็นคนมากินน้ำวอมแบงมีวาสนาสิได้มาแต่งนอเห็นทอกแขนหลังบ่ดังละบ่ดังคืออายโอ้เงินบ่หลายนอเจ้าคือพี่เห็นคนผู้ดีกะซะนอทอนนี้ต้อยยิ้มสงหาเจ้าผู้ตาปันสำใสย่นบ่ล้ำไหมไว้สัตว์ไม่สัตว์นี่นอเป็นไปบ่ได้บ่ได้โอ้บ่ได้ฟังไว้ศาสตร์สิมาสิกินท่านอีหยังนอล่ะกินท่านดีหยังนอล่ะพระราชาตาจังสีหอดเพิ่นใส่เตยานทะนอจะยืนโอ้เตยืนมือหนึ่งเบิ่นบ่ถึงสั่นแล้วน้องนานอนงามกินนาคนงามดีพี่เห็นไผมากกับบ่เห็นเจ้าใส่จากเป่าจักทำได้บ่หรือว่ายืนล่อผู้เป็นแค่นอกรถหันมามองพี่สายด้วยเสียเด้อสาวๆเอ้ยไอ้ใส่ยนปากหลานเด้อปล่อยยังบ่เสียพอบอกสาวเวทีพอบอกสาวหน้าเวทีคำพูดไม่มีความจริงดอกนาตามดูคนคู่ลำมานักเกรงมายาหรือพวงคนจริงใครเสื้อก็เจ้งมาเร็วทุกลายพอบอกความหวานผู้ตายอย่างนี้ทุกรายเสื้อใหม่ไม่มีออกจากหัวใจคำพูดออกไปทุกคำเดือดนี่แหละคือเสือผู้หญิงดูเอาพอบอกละผู้หญิงของเราจงอย่าเสือกเขาพวกพูดหวานน้ำอ้อยน้ำตาลพูดออกน้ำอ้อยน้ำตาลนี่แหละตัวมารสังคมตัวตีคำพูดกิลีไม่ดีสักคำผู้หญิงละมาฟังหมอลำ
ละมาโดดนั่นแล้วเป็นแถวนั้นล่มเป็นลาวชุ่มสาวโนราเป็นนาฮานโอ้ยนาฮานต้มนาเป็นชวนหลายไผบ่ฟังได้ทั้งตื่นก็เอาทั้งฝันหน่อยใส่ยนต์เนาะฝันอยู่ฝันกินนี่นี่เนาะมันมาฝันอยู่ฝันกินกะยังว่าหากินน้ำฝันความฝันละไม่มีความหมายความฝันละไม่มีความหมายควรฝันจิบหายไม่เคยเชื่อถือความฝันละของคนเขาลือความฝันละของคนเขาลือไม่น่าเชื่อถือความฝันคนนอนจะได้เจียงหมอนกับใครก็ตามความฝันละของคุณไม่งามความฝันละของคุณไม่งามนั่นต้นนิ้วน้ำกำลังทำหาฝันได้มีภรรยาฝันได้มีภรรยากับเมียเขาหนาความฝันยิ่งสวยไม่เคยถึกหวยกับเขาสักทีความฝันของคุณไม่ดีความฝันของคุณไม่ดีคุณฝันเห็นหมีลูกเขาเมียเขาเป็นบาปในใจเราเป็นบาปในใจเราไม่เอาความฝันมาบาปความฝันนี่นะฝันหาความตายขอโทษกับคุณหลายๆขอโทษกับคุณหลายๆฝันมาได้ไปแทนที่ผู้ใดไปเสียก็ไวไปเสียก็ไวถ้าคืนไวระวังจะตายความฝันสิบหายระวังใส่ย้อนฝันเห็นแนวนั้นใส่ย้อนฝันเห็นแนวนั้นคือเงินใบพันสีออกเป็นหมูสีเสียค่าหมูสละโนค่าเหล่าทำเจ้านาแม่นโบดีแต่ละสาวนั่งขอแก่ห้องแต่ละสาวนั่งขอแก่ห้องฝันน้อยเจ้านานายนอนหลายฝันหลายสละโนแท้ขอแก่กันให้พี่ยนต์ฝันเห็นคนตาสินป้าเปื่อยนั่งนอนแจละฟังเอาเด้อสิแพ้ผู้เธอเต้าตายฝันในบ่ายของเล่นเอาเอ็นน้อเจ้ายัดใจเอาเอ็นน้อเจ้ายัดใจนั่นล่ะคือสละโนบอนไก่ไอ้เธออยู่บ่นานสันนาพี่นาคนงามดีนาคนงามดีนาเด็กเวลาสิตายแล้วอายคว่ำฝันให้ยับเข้าสู่มือบ่เหลือหอดมือระวังไว้ใส่ยนต์กำลังบ้าความฝันใส่ยนต์กำลังบ้าความฝันอีก2-3 วันรักษาไม่หายความฝันนั้นจะพาคุณตายความฝันจะพาคุณตายฝันอันตรายรู้ไหมใส่ยนต์ฝันไม่ละมีผลดีเลยกับคุณฝันนอนกับเมียของเขาฝันนอนกับเมียของเขาคนฝันถูกเผาเห็นแล้วมากลายเฉพาะความฝันผู้ชายเฉพาะความฝันผู้ชายกำลังจะตายด้วยลูกนั่นแหละคือผล